สวัสดีครับวันนี้ร้านพระสิทธิ์สยามไซเลนเทคโนโลยีช็อป115นะฮะขอนแก่นขอนำเสนอไซเลนนะครับสีเสียงขนาด30 วัตต์นะครับตัวนี้ลูกเล่นใหม่นะครับแล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะเหมาะสำหรับติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองฟังออปชั่นโทนเสียงกันดูครับครับผมยังไงสนใจติดต่อได้นะครับที่ร้านพระสิทธิ์สยามไซเลนเทคโนโลยีช็อป115ขอบคุณครับ